สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อกับบ้าคนแหลเอาแหลคือเก่าพี่น้องมาพี่น้องกินข้าวกินน้ำกินข้าวกินปลาก่อน
แซ่บหนอกมาตัวอะไรใหญ่ห้างเลยแซ่บครับกะเพราปลาหมึก เจอกะเพรากุ้งพี่น้องเอาทะเลเอาพี่น้องโอ้แซ่บคักไรมันเนี่ยกะเพรากับเจ้านี่กินยังไงก็แซ่บจนนั่นพี่น้อง กินง่ายพร้อมน้ำแหละอิ่มเอาพี่น้องคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้สำนีครับพี่น้องผู้ใดเบิ่งผู้ใดชมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเอาแหละเด้อพี่น้องเพื่อนกำลังใจให้บ่มีแห้งเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเอาคลิปหน้าอำแลสิเฮ็ดหยังสู้กินจังรอชมรอติดตามเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้อำแลขอบคุณพี่น้องผู้ที่เบิ่งคลิปเอาอำแลเด้อพี่น้องนะสู้คู่สู้คนเอาเดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยเงินทองเด้อพี่น้องเด้อเอาอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้อำแลขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง